ยังไม่มีเอฟเฟกต์มาเลยนะครับในเรื่องของการดักเสียง ครับ หรือว่ามีเสียงเอฟเฟกต์อะไร แล้วการใช้ในยืดหยุ่นวันนั้นผมดูในคลิปแล้ว ยืดหยุ่นได้ถึง ใช่ครับ แรงบิดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทนแรงบิดไม่ว่าครับตัวเนี้ยเป็นผิวส้มเหมือนตัวงานคัสตอมหรืองานที่มาจากโรงงาน แล้วก็ทนแดดทนฝนได้ถึงอายุจริงๆมันก็บอกว่าประมาณ10 ปี ครับ วันนี้ก็ขอให้พี่ธนิตได้เห็นในไลน์นี้ก็พี่ปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงผมใช่ก็มีชื่อเสียงนะครับในวงการพระเครื่องแหละในระดับหนึ่งก็ไม่ใช่ระดับเล็กผมเองก็ยังน้อยกว่าพี่เขาก็อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่การันตีพี่เขารีเควสนะพี่นิลิก ใช่ พี่ปุ้ยมันเขารีเควสเขาดูมา อยากได้ นะ ตัวนี้เลยต้องเอาตัวนี้เลย รีเควสมาอันนี้ก็ถ้าดียังไง ได้เห็นคลิปพี่ปุ้ยก็ให้พี่ปุ้ยโชว์อีก1 ชุด ไปใช้รถที่บ้านโอเค ได้ครับ วันนี้ก็